สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อ EP 3นะเรารีบหน่อยนะเพราะว่าเราอยากไปเล่นสวนน้ำเราก็เลยรีบมาต่อ EP 3แต่ว่ายังไม่ถึง100วิวเลยนะต่อ EP 3คือวันนี้จะกลับบ้านนะคะเช้าแล้วเหรอเนี่ยไปอาบน้ำดีกว่าสระผมด้วยเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำด้วยแล้วก็ล้างหน้าด้วยเสร็จแล้วเป่าผมด้วยเพราะว่าเราสระผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าวันสุดท้ายดีกว่าเสื้อผ้าวันสุดท้ายเราไม่แน่ใจชุดนี้น่าจะใส่ไปแล้ว EP 1นะหรือเปล่าจำไม่ได้ชุดนี้ยังไม่ได้ใส่ทำไมเก็บไม่ได้ล่ะทีนี้ปลุกลูกดีกว่าลูกตื่นได้แล้วเช้าแล้วเหรอคะแม่จ้าอาบน้ำเลยนะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้ค่ะวันนี้เราทำขนมปังอันนี้ให้ลูกแล้วก็เตรียมน้ำเปล่าด้วยอาบน้ำถูสบู่เสร็จแล้วล้างหน้าด้วยเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเรายังไม่ได้ใส่ชุดไหนชุดนี้ป่ะเราใส่ชุดนี้ดีกว่าง่ายๆเราเก็บกระเป๋าก่อนแน่ดีกว่าเพราะว่าวันนี้จะกลับแล้วโทรศัพท์เราเก็บให้แม่ด้วยดีกว่าเอาใส่แว่นตาด้วยของแม่มีโทรศัพท์กับมีครีมเก็บเลยแล้วก็อย่าลืมรองเท้าด้วยหนูกินแล้วนะคะจ้าเสร็จแล้วอร่อยจังเลยอร่อยมากจ้ะ
แม่กินด้วยลูกเดี๋ยวแม่จะนอนพักผ่อนตรงนี้ก่อนกลับลูกไปดูทีวีรอก่อนก็ได้นะ ได้ค่ะคุณแม่ไปดูทีวีดีกว่าผ่านมา1 ชั่วโมงเรากลับบ้านดีกว่าลูกกลับบ้านกันเถอะจ้ะถึงเวลาแล้วค่ะคุณแม่หนูเก็บกระเป๋าให้คุณแม่แล้วเราไปเอากระเป๋ากันเลยนะค่ะคุณแม่เดี๋ยวแม่ไปเอากุญแจห้องไปคืนเขาด้วยนะค่ะคุณแม่นี่ไงเดี๋ยวเราค่อยเอาไปคืนเขาก็ได้นะลูกไปเช็คอินกลับบ้านดีกว่าไปเรากลับบ้านดีเอา ก เสื้อ ว่า หมาเซ็ตแมวดีปะ ได้ ชุดนี้คือแถมเลยนะ กลับบ้านเลยไปสนามบินดีก่อนเช็คกระเป๋าด้วยเดี๋ยวเราตรวจเราก่อนดีกว่าผ่านเดี๋ยวแม่ตรวจบ้างนะ โอเค ผ่านเหมือนกันกระเป๋าแม่ได้แล้วกระเป๋าหนูก็ได้แล้วเหมือนกันค่ะเราอย่าลืมเอาบัตรอันนี้ด้วยนะผ่านแล้วไปเลยทุกคนมันมี2 ตัวทุกคนอาจจะได้ยินเสียงคนอื่นคุยกันหน่อยนะเดี๋ยวเรากับลูกมานั่งที่ไม่ใช่ first class นะทุกคนรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยอุ๊ยผู้โดยสารโปรดทราบเครื่องบินกำลังจะออกภายใน3 2 1เครื่องบินได้ทำการออกแล้วกรุณาทุกท่านถ้าปวดฉี่สามารถเข้าห้องน้ำได้ด้วยมีทั้งห้องน้ำใหญ่และห้องน้ำเล็กค่ะถึงแล้ว
ลดล็อกเข็มขัดกระเป๋าของเราไปกันค่ะ ถึงสนามบินบ้านเราแล้วค่ะ เราต้องไปเช็คอินกลับบ้านก่อน เอ๊ะ เอาทำไมสแกนไม่ได้ล่ะ ไม่เป็นไร เราทะลุไปเลย เราไม่ต้องตรวจกระเป๋า ลงไปข้างล่างกันค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอารถส่วนตัวนะนี่ค่ะทุกคนรถส่วนตัวพวกเราเอง เดี๋ยวเราต้องเก็บกระเป๋าท้ายรถก่อน นั่งรถไปกันค่ะ เปิดประตู ไปกันเลยค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน และตอนนี้ก็มืดแล้วนะ เดี๋ยวเรากับลูกไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกระเป๋าเราก่อนนะ ทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนมารบกวนนิดนึงนะ มืดแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดนอนดีกว่า ใส่ชุดนี้แหละ ถอดรองเท้าเก็บ ไปนอนดีกว่า เดี๋ยวหนูขึ้นไปเก็บกระเป๋าบ้างนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ เก็บกระเป๋าเลยค่ะ รองเท้า แยกเสื้อกับกางเกง เอานี่ไง แล้วก็กระโปรงกับเสื้อมีแขน แล้วก็ชุดเดรส เดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดไปนอนแล้วนะ วันนี้หนูใส่ชุดนี้ เป็นชุดที่ชอบมากที่สุดเลย ชุดนักเรียนหนูต้องถอดรองเท้าด้วย แล้วก็ถอดแว่นออกวางไว้ที่โต๊ะ ทุกคนคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการไปเที่ยวทะเล3 วัน 2 คืนก็มีประมาณนี้นะคะ มีประมาณ3 EP ประมาณนี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน